ร้านบุฟเฟ่ที่ยังมีกุ้งเป็นๆว่ายอยู่ในตู้อยู่เลยค่ะวันนี้นะคะพลอยจะพามากินร้านโคตรทะเลค่ะเป็นร้านบุฟเฟ่ย่านเจริญกรุงบอกเลยว่าสายซีฟู้ดต้องร้องกรี๊ดนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขายังมีกุ้งเป็นๆสามารถตักสดๆจากตู้ได้เลยค่ะสดมากๆเพราะว่าน้องยังว่ายกันอยู่ในตู้นะคะแล้วร้านเนี้ยเขาอาหารทะเลเนี่ยคือจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำปูปลาหอยปลาหมึกตัวใหญ่ๆเพียบเลยแล้วยังมีเมนูแปลกๆให้ลองตามช่วงอีกด้วยนะคะสายซาชิมิก็ไม่ผิดหวังนะคะเพราะเขามีทั้งแซลมอนแล้วก็ของสดให้เลือกกินแบบจุกๆไม่อั้นเลยค่ะนอกจากอาหารทะเลแล้วยังมีอาหารปรุงสุกมากมายแล้วก็ของกินเล่นของหวานมีข้าวหวานครบจบทุกอย่างเลยค่ะใครเป็นสายซีฟู้ดบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากโดยเฉพาะคนที่ชอบกุ้งแม่น้ำปูซาชิมิบอกเลยว่าร้านเนี่ยร้านเดียวจบได้ทั้งข้าวหวานและซีฟู้ดแบบไม่อั้นร้านโคตรทะเลเจริญกรุงใครลองแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ